สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเจอกับครูเก๋กับครูแคทรีนาในเรื่องของ Mandala นะคะ Mandala ที่ใครๆก็อยากจะรู้นะคะก็วันนี้ครูแคทรีนานะคะก็จะมาคุยให้เราฟังว่า Mandala มันคืออะไรคะทุกคน Okay, thank you. So today we're going to talk about the mandala. Yes, what is that? The mandala, the sacred circle. Mandalas are the mirror of your soul. And it is a very fascinating journey of self-discovery and the potential within that becomes visible and being put into form inside of a mandala. So we are born to be creators, and our most important life purpose is to express our creativity in many ways to manifest them. โอเคนะคะทุกคนก็ครูแคทรีนาออกเสียงว่ามันดาล่านะคะตอนแรกครูเก๋พูดแมนดาล่าใช่ไหมคนไทยก็จะมาแมนดาล่านะคะแต่มันดาล่าก็ได้นะคะมันดาล่าหรือว่าแมนดาล่านี่นะคะเป็นเหมือนกับกระจกส่องวิญญาณของเราเลยนะคะเป็นกระจกเป็น the mirror of your soul เป็นกระจกส่องวิญญาณของเรานะคะเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นมากเลยผ่านแมนดาล่านะคะแล้วก็เพราะว่าเราจะได้ค้นพบตัวของเราเองนะคะผ่านแมนดาล่าแล้วก็ค้นพบศักยภาพภายในของเรานะคะแล้วก็มันจะปรากฏออกมาในแมนดาล่าของเราค่ะทุกคนนะคะครูบอกว่าเราทุกคนเนี่ยเกิดมาในโลกนี้นะคะเพื่อที่จะเป็น creator เราทุกคนเกิดมาบนโลกนี้เพื่อที่จะเป็นผู้สร้างนะคะผู้สร้างสรรค์นะคะแล้วก็จุดประสงค์สำคัญของชีวิตของเราเนี่ยนะคะ จุดประสงค์สำคัญของชีวิตของเราเนี่ยนะคะก็คือว่าให้เราเนี่ยได้ใช้จินตนาการแล้วก็ความสร้างสรรค์ของเรานะคะเราก็คือเป็นผู้สร้างชีวิตของเราเองนะคะผ่านมันดาล่านี้ได้เลยค่ะSo when we say mirror of the soul, that means that this is what you cannot see in a normal mirror. โอเคเมื่อเราบอกว่าเป็น mirror of the soul นะคะหรือว่ากระจกส่องวิญญาณกระจกของวิญญาณนั่นแสดงว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ผ่านการส่องกระจกปกตินะคะ So this is a very long journey through the mandalas. มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานผ่านมันดาล่านะคะ So mandalas are also power glyphs or runes and are often used and given by our star family. This picture that I have here is actually Aldebaran, no, not an Aldebaran, an Antares symbol that we made in a ceremony, in a celebration. นะคะแล้วก็มันดาล่าเนี่ยนะคะก็สามารถเป็นได้ในหลายรูปแบบนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานด้วยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานนะคะที่เป็นสารที่ส่งมาจากดวงดาวหรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่ส่งมาถึงเรานะคะก็ทุกคนก็จะได้เห็นในรูปนี้ที่เราโชว์อยู่เนี่ยนะคะ So remember when we talked about the Ingmar symbols, I showed you 3 books. Yes. So this is from another star. From a different star, yes. From Antares. โอเคนะคะก็ทุกคนคะใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เราพูดเรื่องเกี่ยวกับ Ingmar symbol นะคะ What is Ingmar symbol นะคะเราพูดในคลิปนั้นไว้นะคะเกี่ยวกับภาษาที่มาจากการสื่อสารที่มาจากดวงดาวอื่นๆที่ไม่ใช่ดวงดาวโลกของเรานะคะมันดาล่าก็เป็นแบบนั้นมันดาล่าก็เป็นภาษาที่ถูกสื่อสารลงมานะคะจากดวงดาวที่ชื่อว่ามันทาเรสเป็นอะไรที่อันทาเรสนะคะคุณเก๋พูดผิดอันทาเรสนะคะอันทาเรสยากนิดหน่อยนะมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้น It's like a fascinating story. Yes. It helps us to recreate or to reconnect with our cosmic heritage because they are sacred symbols. Yes. Hold in a circle so that the energy cannot evaporate. That is why all ceremonies are usually held in a circle. โอเคนะคะทุกคนครูเก๋บอกโหมันเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มากเลยเนาะกับสัญลักษณ์ต่างๆนะคะก็คือว่า
ก็คือว่ามันมีอยู่แล้วทุกคนมันเป็นซิมโบลมันเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนานาที่มีอยู่แล้วในจักรวาลของเรานะคะแล้วเราก็หยิบยกสัญลักษณ์เหล่านี้ขึ้นมาใช้ซึ่งมันทรงพลังนะคะค่ะ yes And that mandalas are often also given to humanity in very special ways. So this picture shows you crop circles. โอเคแล้วก็มันดาล่าเนี่ยนะคะมันดาล่าเนี่ยมักจะถูกส่งมาถึงเราในลักษณะที่น่าสนใจมากเลยนะคะแล้วก็รูปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเราเรียกว่า crop circle นะคะ So as a sign we receive crop circle or stone circles or another form of cosmic energy to give us signs that they are here. Because if you look at the real crop circle, it cannot be made by a human being. It's impossible. โอเคนะคะแล้วก็สัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์ต่างๆที่เราได้รับมาจากจักรวาลเนี่ยนะคะทุกคนหนึ่งในสัญลักษณ์นั้นนะคะก็คือ crop circle อย่างที่เราเห็นอยู่หรือว่า stone circle crop circle นี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นวงกลมต่างๆที่เกิดในทุ่งข้าวโพดนะคะเลยเรียกว่า crop circle แล้วก็ stone circle นะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมี stone มีหินบางอย่างใช่ไหมที่สร้างออกมาเป็นลักษณะแบบพวกนี้นะคะแล้วก็สัญลักษณ์พวกนี้มาจากไหนครูบอกว่ามาจากครอบครัวในคอสมิกครอบครัวในจักรวาลของเรานะคะที่ส่งมาถึงเรานะคะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลย In ancient times they have created huge stone circles because stone survives and they have had all their important ceremonies inside of these circles. โอเคนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ที่ส่งมาถึงเราต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้เราเข้าใจบางอย่างนะคะจักรวาลส่งสัญลักษณ์นี้มาเพื่อเราเข้าใจบางอย่างนะคะแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าในสมัยโบราณเนี่ยเราจะเห็นสโตนนะคะที่เป็นหินเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นวงกลมอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นน้ำมือมนุษย์ตรงนี้นะคะครูบอกว่า crop circle เนี่ยของจริงนะทุกคนมันมีทั้ง crop circle ของจริงแล้วก็ของปลอมนะคะแต่ว่าถ้าไหนที่เป็น crop circle ของจริงเนี่ยถ้าคนที่ศึกษาเนี่ยจะรู้ได้เลยว่ามันไม่สามารถสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือมนุษย์ได้เลยนะคะแล้วก็ stone circle หรือว่าหินต่างๆนะคะที่ถูกสร้างมาในสมัยโบราณเนี่ยนะคะก็จะมีการทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่ในหินนั้นใช่ไหมที่ทุกคนก็อาจจะเคยอ่านประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องราวเหล่านี้นะคะ So in the last couple decades, more and more crop circle appear. I'm a member of this crop circle situation since at least 15 years and collect the pictures. Yes. And they are very impressive and big. I mean 20, 30 meters wide. Yeah นะคะแล้วก็ crop circle เนี่ยเริ่มเกิดเยอะขึ้นนะทุกคนเริ่มเกิดเยอะขึ้นเมื่อในทศวรรษนี้นะคะแล้วก็ในทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอย่างครูแคทรีนายังก็เริ่มศึกษา crop circle นะคะเมื่อ15 ปีที่แล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นครูก็เริ่มเก็บสะสมแล้วก็ศึกษาภาพของ crop circle ต่างๆจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะคะแล้วก็ crop circle แต่ละอันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะทุกคนมันใหญ่มากเกินที่จะเป็นน้ำมือมนุษย์ที่จะสร้างขึ้นนะคะ Yeah, and they are coming much more. And now since we have drones, the pictures are much easier to obtain. นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะทุกคนตอนนี้เนี่ย crop circle เหมือนจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นอีก crop circle เหมือนจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นอีกแล้วพอเรามีโดรนใช่ไหมพอเรามีโดรนเนี่ยทำให้การถ่ายรูป crop circle ต่างๆเนี่ยยิ่งง่ายขึ้นอีกนะคะThis mandala is a mandala we made in a ceremony, and you see there are three triangles in one circle. The yellow were guys, and the pink and the violet one were women. So we were 3 women and 3 guys and 6 women did that ceremony. นะคะแล้วก็รูปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะคะรูปแมนดาล่าดอกไม้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะก็มันจะมีอยู่6 คนที่ทำแมนดาล่ารูปนี้ขึ้นมานะคะ And it was in March, it was very dry, and we did the big Gaya Puja earth ceremony, and we asked also for rain, and in the same night we had a very, very beautiful rain.
อ๋อ เดี๋ยวก่อนมันดารารูปนี้นะคะก็ถูกทำขึ้นมาในเวิร์กช็อปของครูนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเขาทำมันดารารูปนี้ขึ้นมาเนี่ยเมื่อเดือนมีนาปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันฝนไม่ตกเลยอ่ะฝนมันไม่ตกเลยนะคะก็เลยทำมันดารารูปนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอฝนทุกคนขอฝนจากมันดาราแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคืนนั้นฝนตกคืนนั้นฝนตกจากการขอฝนจากมันดารา At 2 o'clock in the morning, one of the three guys who's from Malaysia, Yeah. he came running out and waking up everybody. It's raining, it's raining. ว้าวนะคะแล้วก็มีผู้ชายเนี่ย3 คนที่มาจากมาเลเซียที่เป็นนักเรียนครูเนี่ยตี 2ที่ฝนตกอ่ะแล้วเขาก็ตื่นเต้นตกใจเลยเขาก็ปลุกทุกคนตอนตี 2เลยบอกว่าฝนตกแล้วฝนตกแล้ว So if we look now at the next picture, we see that they are lines. It looks like a grid. So when we have a line does not exist in the cosmos. It does not exist. Every line, what happened to a line if you prolong it infinitely? Just go, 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 go. I help you. You walk around the planet. It becomes a circle. Yes นะคะแล้วก็ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเป็นเส้นตรงนะคะเป็นเส้นตรงใช่ไหมเป็นเส้นใช่ไหมแต่ครูก็บอกว่านี่ทุกคนเส้นตรงไม่ได้มีอยู่จริงนะเส้นตรงไม่ได้มีอยู่จริงนะคะถ้าสมมุติว่าเราลากเส้นนะเราขีดเส้นตรงแล้วก็ขีดเดินไปเรื่อยๆจนรอบโลกนี้นะทุกคนนึกภาพออกไหมครูบอกว่ามันก็เป็นวงกลมไงใช่ไหมมันไม่มีเส้นตรงนะทุกคนมันจะกลายเป็นวงกลมนะ Because energy doesn't stand still, energy is moving. So if whatever we have in a square, it is not protected because the energy is moving until it reaches the circle or the spiral. โอเคทุกคนคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนะคะมันไม่มีพลังงานฟังดีๆนะอะไรก็ตามที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยในสี่เหลี่ยมมันไม่มีพลังงานนะคะที่แท้จริงนะเพราะอะไรเพราะในสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเส้นตรงใช่ไหมในขอบของสี่เหลี่ยมอะแล้วมันก็สามารถลากไปได้เรื่อยๆใช่ไหมแล้วพอเราลากเส้นนั้นไปจากสี่เหลี่ยมใช่ไหมมันจะเป็นอะไรมันเป็นวงกลม So we need to know that if whatever we want to do that stays within us, it's in a circle.So we can even draw a circle and put things in the circle and the energy will remain there. ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนอยากจะให้อะไรก็ตามเนี่ยมีพลังงานนะคะวาดวงกลมนะคะวาดวงกลมแล้วก็ล้อมรอบสิ่งนั้นนะคะแล้วพลังงานของสิ่งนั้นจะไม่ออกไปไหนเข้าใจไหมพลังงานของสิ่งนั้นจะไม่ออกไปไหนนะคะมันจะอยู่ในวงกลมนั้นนะคะ So the original form actually from the circle becomes a spiral because we have time in between. แล้วจากวงกลมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสไปรัลมันจะกลายเป็นเส้นขดเพราะว่ามันมีเวลาอยู่ในนั้นระหว่างนั้นนะคะ So if I start to draw a circle and I go around, time has passed. Yes. And I'm not really coming I'm just coming a little bit higher and then the next layer becomes a spiral in this dimension of space and time. โอเคนะคะเพราะฉะนั้นครูบอกว่าถ้าเกิดครูวาดวงกลมเนี่ยนะคะแล้วก็แล้วครูก็วาดไปเรื่อยๆวาดไปเรื่อยทุกคนนึกออกไหมมันก็จะกลายเป็นวงกลมที่ซ้อนกันใช่ไหมคะแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิด space เกิดช่องว่างแล้วก็เกิดว่างของการเวลาขึ้นมา So you can see that in most every flower that they open in a way of a spiral. นะคะทุกคนก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าดอกไม้ทุกดอกนะคะล้วนเป็นสไปรัลหรือว่าขดกันเป็นวงกลมซ้อนกันนะคะ Yes. And even all the native tribes, and if you go back in time in history, you'll find that a lot of all the native tribes that are still connected with the soil, with the earth, have made round buildings, cone form buildings. Yes. โอเคทุกคนค่ะแล้วก็ในมนุษย์ยุคโบราณนะคะแล้วทุกคนกลับไปดูมนุษย์ยุคโบราณเนี่ยเวลาเขาก่อสร้างอะไรนะทุกคนจะเป็นฟอร์มของวงกลมทั้งหมดเลยนะคะ
And even the sacred art, you can see especially the original cathedrals, you know, when the knowledge was still there, they were usually sacred geometry patterns. นะคะทุกคนแม้แต่การก่อสร้างนะคะเราจะเห็นว่ามันจะมีในรูปแบบของอย่างที่เราเห็นเนี่ยในโบสถ์ของ cathedralพูดออกเสียงยากมากเลยทุกคนก็จะเห็นสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะคะอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปทรงที่เป็นวงกลม In later times, they started also to make figures inside, but the original, they usually were always sacred geometric patterns. โอเคนะคะแล้วก็ในตอนหลังนะคะในยุคหลังเนี่ยในภาพนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าพอในยุคหลังเนี่ยมันก็จะมีรูปต่างๆที่เขาวาดเข้าไปนะคะแต่ว่าในยุคโบราณจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็น sacred geometric pattern นะคะมันจะเป็นรูปทรงของมิติต่างๆเนี่ยของสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพวาดนะคะ So one of the most sacred mandalas is our planet. You looked at our planet. When we look at the different ley lines and energy forms, we see beautiful patterns that are also in a hexagonal geometric form. แล้วทุกคนพอเห็นในรูปนี้นะคะแล้วก็คือว่าในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะในแต่ละแห่งเนี่ยนะคะในโบสถ์หรืออะไรพวกนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นว่าพอเราเข้าไปดูแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นเส้นสายต่างๆนานานะคะเราจะเห็นเส้นสายต่างๆนานาที่อยู่ในสถานที่ในแต่ละแห่งนั่นนะคะมันจะเป็นเหมือนสนามพลังงานเลยมันจะเป็นเหมือนการวางสนามพลังงานของโลกเลยนะคะแล้วเราจะเห็นได้เลยว่ามันก็จะออกมาในรูปทรงที่อยู่ในวงกลม So the electromagnetic grid that is around and inside of the earth is in a sacred geometric form. นะคะแล้วก็สนามพลังงานต่างๆนะคะการวางสนามพลังงานต่างๆของโลกเนี่ยนะคะมันพอเราดูในรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นเส้นสายต่างๆที่ตัดกันไปตัดกันมาอย่างนี้นะคะYou can see also in nature all the birds' nests. This is so beautiful. I just had one. So just look at nature. Look at the bird's nest. They are all beautiful, round, in absolute perfect shape. แล้วก็ลองไปดูที่ธรรมชาตินะคะแล้วก็จะเห็นว่าแม้แต่นกก็ยังทำรังเป็นวงกลมอย่างสวยงามI had one dropping into my garden last week, and I was so amazed how perfect they are built. How did they know how to weave a nest like that? นะคะครูบอกว่าครูเคยมีนกเนี่ยมาทำรังที่บ้านครูนะคะแล้วก็ครูแปลกใจมากเลยว่านกเขารู้ได้ยังไงว่าเขาจะต้องถักทอรังของเขาให้เป็นรูปแบบนั้นแล้วเป็นวงกลมเห็นไหมทุกคน And just look at these beautiful flowers. They are absolute perfect mandalas of nature. We are surrounded by them everywhere. นะคะแล้วก็ลองดูดอกไม้นะคะแม้แต่ดอกไม้ก็ยังเป็นวงกลมเห็นไหมแม้แต่ดอกไม้ก็ยังเป็นวงกลมเป็นวงกลมซ้อนๆกันไม่มีดอกไหนที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมทุกคนดอกไม้ทุกดอกเป็นวงกลมซ้อนๆกันนะคะ And even if we go back in sacred buildings, most of the sacred buildings, they have a dome on top of their building. Even if it's a square structure, what sometimes happens, and then they have a dome because of the energy. The energy that is moving around in a dome is much more powerful than in a square. โอเคนะคะทุกคนแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งเลยนะคะข้างบนของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งจะเป็นโดมทรงวงกลมนะคะเพราะนั่นคือการไหลเวียนของพลังงานนะคะถึงแม้ตัวตึกจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ก็จะมีโดมวงกลมอยู่ข้างบนเสมอเลย You can still find many of these buildings in India, and if you have ever meditated in a place with a dome as a roof, you can tell the difference than the energy in a normal square building. Yes, โอเคนะคะครูบอกว่าเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะในประเทศอินเดียใช่ไหมทุกสถานที่ในอินเดียเนี่ยก็ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นโดมนะคะแล้วครูก็บอกว่าลองสังเกตดูนะ
ถ้าเราไปนั่งสมาธิไปทำสมาธินะคะในสถานที่ที่มีโดมข้างบนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพลังงานมันไม่เหมือนที่อื่นนะ And this is also why do they lock us into all these squares? That's also part of losing the connection with the whole. We are inside of these squares, 90-degree angle, which is tension. โอเคทุกคนถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมมันไม่มีพลังงานใช่ไหมที่เราพูดกันตอนแรกนะคะถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมมันไม่มีพลังงานเวลาเราถูกขังเวลาเราถูกขังเราจะถูกขังในห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมสัตว์ถูกขังอยู่ในกรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมเพราะว่านั้นมันไม่มีพลังงานนะคะนั่นคือเวลาคนที่เขาต้องการจะขังเรากักขังเราไว้สักแห่งนึงเขาจะกักขังเราเอาไว้ในสถานที่ทรงสี่เหลี่ยมSo I have built my house with a hooklium, just a little bit, because to break the 90-degree angle. โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเวลาแม้แต่ครูแคทรีนาเองนะคะสถานที่ที่ครูใช้ทำเวิร์กช็อปหรือว่าที่บ้านหรือของครูนะคะครูจะทำเป็นเฮกซากอนก็คือหกเหลี่ยมเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมAnd that's why I've built the pavilion, you know, a hexagon, which is like the top of a crystal. นะคะแล้วก็ครูก็เลยเคยสร้างสถานที่นะคะที่ไว้สำหรับการทำเวิร์กช็อปของครูเนี่ยเป็นเฮกซากอนเป็นหกเหลี่ยมนะคะเพื่อที่ว่าสนามพลังงานมันก็ยังไม่ถูกจำกัดนะคะWow. So, and when we go afterwards, the next step out of the planet into the universe, you all know that if you look at the universe as such, it is a huge spiral. ถ้าเกิดแล้วก็ถ้าเรามองไปนอกโลกใช่ไหมคะถ้าเรามองไปในระดับกาแล็กซีเลยเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นสไปรัลอยู่ดีมันก็เป็นวงกลมที่ขดไปขดมาอยู่ดีนะคะเป็นการขดวงกลมขดนะคะเป็นชั้นๆเนี่ยนะ So if we use the mandalas as an art and a therapy, then when it becomes the mirror of the soul, you can reconnect with that what is inside you, and you can release stress. You can see yourself in a complete different way. โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้มันดาล่าเป็นการเหมือนมันดาล่าอาร์ตเทอราปีหรือว่าเป็นการบำบัดผ่านมันดาล่านะคะเราจึงสามารถส่องวิญญาณของเราได้ผ่านมันดาล่านะคะแล้วก็เราก็จะสามารถเชื่อมต่อแล้วก็เห็นตัวเองแล้วก็เห็นพลังของตัวเองได้จริงๆผ่านมันดาล่านะคะแล้วก็จะสามารถกลับมาเชื่อมต่อกับความสร้างสรรค์จินตนาการสร้างสรรค์ในตัวของเรานะคะแล้วก็เป็นการปลดปล่อยความเครียดนะคะช่วยเรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็ต่างๆนานาในพลังวงกลมมันดาล่าไหม So just imagine when your creativity is stuck within you, it's like you're constipated, baited, and it cannot come out. Yes. And then, you know, when you're physically constipated, this is that full feeling, that feeling of being not good. So many people who have that feeling of not being satisfied with life is because their creativity is stuck and cannot come out. ว้าวโอเคนะคะทุกคนแล้วเวลามันสตั๊กเนี่ยคือศักยภาพของเราเนี่ยศักยภาพหรือว่าความคิดหรือการสร้างของเราเนี่ยมันสตั๊กอะมันเหมือนคนท้องผูกอะมันเหมือนคนท้องผูกที่อยากจะออกมาใช่ไหมแต่มันไม่ได้อะมันก็จะรู้สึกมันคืออัดไปหมดเลยนะคะนี่คือการแบบร่างอะไรเหมือนคนท้องผูกแต่ว่ามันเป็นศักยภาพของเราอะที่มันถูกอัดอยู่มันออกมาไม่ได้เราก็จะรู้สึกเหมือนคนที่เบ่งไม่ออกใช่ไหมพอมันได้ปลดปล่อยเราก็รู้สึกว่าโล่งใช่ไหมค่ะ So we can also use that as a step between two people, as a therapy form between two people. So these pictures that you see here, we have two people, we have a color set with 12 colors, and each blindly take two colors and color the mandala. So we can see if in this relationship is harmony or conflict. นอกจากนั้นนะคะทุกคนนอกจากเราจะสามารถปลดปล่อยตัวเราเองผ่านมันดาล่าของเราเองแล้วนะคะภาพ
นี้ที่ทุกคนเห็นนะคะสามารถใช้มองด้วยว่าในระหว่างคนสองคนนะในระหว่างคนสองคนเนี่ยสามารถทำงานด้วยกันได้ดีหรือเปล่านะคะในรูปนี้เนี่ยนะคะในรูปนี้ครูให้แต่ละคนเนี่ยสองคนนี้นะคะสุ่มหยิบนะสุ่มหยิบสีออกมาคนละ2สีนะคะแล้วก็ระบายไปด้วยกันนะคะระบายไปด้วยกันตามกฎบางอย่างของมันดาล่าของครูนะคะที่ครูจะมีเราทำในเวิร์กช็อปนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถบอกได้เลยว่า2คนนี้สามารถไปด้วยกันได้ดีไหมนะคะ So we can also make this test. For example, if two people have to work together, yes. you can see very clear if they can work together. Who is the dominant person? Who follows? Who doesn't follow? Wow. Who is more the rebel? Who will bring in difficulties? It's a fantastic tool for this too. โอเคนะคะทุกคนแล้วก็การทำด้วยกัน2คนนี้สนุกมากเลยครูบอกว่าจะรู้เลยว่า2คนนี้ทำงานด้วยกันได้หรือเปล่าแล้วก็จะรู้เลยว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตามนะคะแล้วก็จะสามารถมองเห็นได้เลยนะคะว่าอี2คนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ So the next picture shows some ovals with the Ingmar symbols and a mandala in the middle. We did that in a workshop at the end of the year. So they created a mandala of what they wanted to have in the next year. So they put it within symbols that we're working for. And then I gave them the Ingmar symbols to put inside also. And then we activated the whole package for them for the next year or next time, whatever. โอเคอันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะทุกคนครูพูดถึงอิงมาซิมโบด้วยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนกลับไปดูคลิปอิงมาซิมโบนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นหนึ่งในเวิร์กช็อปที่ครูให้ทำนะคะก็คือว่าในวงกลมเนี่ยในตรงกลางเนี่ยครูให้วาดสิ่งที่เราต้องการนะคะแล้วแวดล้อมสิ่งเนี่ยแมนดาล่าของเราในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยแวดล้อมไปด้วยอิงมาซิมโบนะคะครูก็จะให้สัญลักษณ์อิงมาซิมโบโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ครูก็จะ activate นะคะหรือว่าจะช่วยกระตุ้นนะคะเพื่อดึงพลังงานนั้นน่ะที่เราต้องการนะคะให้เราบรรลุเป้าหมายของเรานะคะ So this picture is very fascinating. I had a lady in my workshops. She was really like my daughter. She was so sweet. You should have known her. And she was creating this mandala with the sun, you know, this spiral. Yes. And a couple weeks later, we found out that she was pregnant. Wow. She was drawing sperms. It was so fascinating. And actually, I think she got pregnant in this workshop where she was with her husband together. And a few weeks later, she made the pregnant test. So you see here, positive, negative is like the female and male, you know, about the combination here. This is absolutely fascinating. โอเคดีน่าสนใจมากเลยนะคือคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นหนึ่งในนักเรียนในเวิร์กช็อปของครูนะคะแล้วก็มันน่าสนใจมากเลยนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยพอน้องคนนี้นะคะวาดรูปแมนดาล่ารูปนี้เนี่ยนะคะก็คือวาดไปเนาะแล้วก็อีกประมาณ2 อาทิตย์ถัดไปอ่ะเขารู้ตัวว่าเขาตั้งท้องอ่ะเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาตั้งท้องอะนะแล้วสิ่งนี้ที่เขาวาดลงไปอ่ะมันคือตัวสเปิร์มเขาวาดสเปิร์มลงไปในแมนดาล่าของเขาอะนะฮะแล้วก็ในแมนดาล่ารูปเนี้ยมันก็จะมีทั้งพลังงานของหญิงและชายอะแล้วก็มันเป็นตัวสเปิร์มอะโดยที่ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองตั้งท้องอยู่แล้วครูคิดว่าเขาน่าจะท้องตอนที่มาเวิร์กช็อปนี่แหละเพราะเขามากับสามีของเขา So she came with her boy later and we called them the Soma baby. อ๋อreally แล้วก็พอตอนหลังนะคะคนนี้ก็กลับมาหาครูเนี่ยแล้วก็ทุกคนก็เรียกเด็กผู้ชายคนนี้ว่าโซมาเบบี้นะคะโซมาเนี่ย What is Soma is the elixir of immortality. นะคะก็คือโซมาเนี่ย
โซมาเนี่ยเป็นชื่อของเซ็นเตอร์ของครูแคทเธอรีนานะคะครูแคทเธอรีนาจะเป็นโซมาก็คือเป็นชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของครูนะคะแปลว่าน้ำอมฤตนะคะน้ำอมฤตโซมา of the soul ก็เป็นน้ำอมฤตของจิตวิญญาณนี่คืองานที่ครูแคทเธอรีนาทำอยู่นะคะ Because I want to make people understand that they are immortal. เพราะว่าทำไมครูถึงตั้งชื่อโซมานะคะน้ำอมฤตสำหรับงานของครูนะคะเพราะว่าครูอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนเกิดมาในโลกนี้เพื่อที่จะเป็นอมตะนะโอ้เป็นอมตะยังไงอะ Yes, not this physical body as such. Everything that is material has also a beginning and an end. Yes. But you, what you are, the being you is immortal. โอเคทุกคนจะงงว่าเป็นอมตะได้ยังไงครูบอกว่าไม่ใช่ครูไม่ได้พูดถึงเรื่องร่างกายนะครูไม่ได้พูดถึงเรื่องร่างกายที่เป็นอมตะนะคะแต่ครูบอกว่าจิตวิญญาณของเรานี่แหละภายในของเรานี่แหละนะคะที่เป็นอมตะนะไม่มีที่สิ้นสุดนะคือจิตวิญญาณภายในเรานะคะ So the next picture is what we usually also do in the 1-week workshop is we create our personal logo and out of the logo a mandala. So we work with certain exercise to figure out what is really inside of you that you want to create, what is your life about. So this is like here we can see on the left side you see the different proposals that we did for the see that a little bit different colors here for the logo, and then when you make the mandala afterwards, this is the center is the logo, and then the mandala is created around it. นะคะแล้วก็ในเวิร์กช็อปของครูนะคะในเวิร์กช็อปเต็มของครูนะคะทุกคน7 วันนะคะ7 วันเป็นเวิร์กช็อปเต็มของครูนะคะครูก็จะให้แต่ละคนเนี่ยสร้างสรรค์แมนดาล่าที่เป็นโลโก้ของเราเองนะคะเป็นโลโก้ของเราเองเป็นศักยภาพเต็มของเราเองนะคะก็จะออกมาเป็นโลโก้ตัวนี้นะคะก็ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยของคนเนี่ยก็คือเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆสร้างสรรค์ออกมานะคะก็จะเป็นโลโก้ของตัวเขานี่คือศักยภาพเต็มของเขานะคะกระจกวิญญาณของเขา Because I think personally it's very important that you create a logo for yourself about to know who you are. And the interesting thing is when I created that, see here I made a phoenix. And you know the phoenix is the bird that first burns in a fire and is reborn again. And that was actually the start of a very difficult time. So I kind of had to go through the burning first before the rebirth happened. โอเคนะคะทุกคนก็ครูอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีโลโก้เป็นของตัวเองนะคะครูอยากจะให้ทุกคนมีโลโก้เป็นของตัวเองทุกคนต้องสร้างสรรค์มันดาล่าของตัวเองนะคะเพื่อที่จะรู้จักภายในของเราจริงๆนะคะแล้วก็ในรูปมันดาล่ารูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปฟีนิกซ์นะรูปฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์เป็นยังไงคะถูกเผาไปแต่ก็ไม่ตายนะนกฟีนิกซ์เกิดใหม่ได้ตลอดเวลานะคะSo here is just a couple pictures from workshops, and you can see they are holding their final meditation mandala, which in the middle contains their personal logo. โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ในวันอันนี้ก็คือในเวิร์กช็อปนะคะในเวิร์กช็อปของครูนะคะสุดท้ายแล้วทุกคนจะได้สร้างสรรค์มันดาล่าของตัวเองนี่คือสิ่งที่ออกมาจากเซลฟ์จาก inner self นะคะเป็น personal logo ของเราเองนะคะผ่านการที่เรา meditate นะคะผ่านกระบวนการหลายๆอย่างใน7 วันที่อยู่กับครูจนตกผลึกออกมาเป็นมันดาล่าของเรานะคะ And you know the most surprising thing is that some people who said they have never even been drawing since school or whatever, they made the most beautiful mandalas because it was really from their heart the expression of who they are. โอเคนะคะทุกคนบอกว่านี่ไม่ต้องแบบว่าฉันวาดรูปไม่เป็นไม่เกี่ยวเลยนะคะไม่เกี่ยวเลยเพราะหลายๆคนในนี้เนี่ยไม่เคยแม้แต่จะวาดรูปด้วยตัวเองนะคะอยู่ในโรงเรียนก็ไม่เคยวาดรูปเลยอันนั้นไม่เกี่ยวเลยนะคะในที่สุดเนี่ย
หลายคนได้สร้างสรรค์มันดาลาที่มหัศจรรย์แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่ออกมาจากข้างในของเรา And after this week, a whole week of very intense work and crystal sound and meditation, everybody of the group had a complete different approach to life. All of them have massively changed their lives after this workshop. ว้าวนะคะแล้วก็ใน1วีคของครูนะคะใน1สัปดาห์ของครูนะคะหลังจากที่ทุกคนได้นอนฟังคริสตัลโบว์หลังจากที่ทุกคนได้ผ่านการฝึกสมาธิในรูปแบบต่างๆนะคะที่ครูแคทรีนาได้สอนเนี่ยนะคะในที่สุดทุกคนจะมีมันดาลาที่แตกต่างกันเป็นของตัวเองและเข้าใจในชีวิตและพลังงานของแต่ละคนที่แตกต่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะคะและพวกเขาทุกคนสามารถกลับออกไปจากเวิร์กช็อป1วีคของครูอย่างเป็นคนใหม่อย่างเต็มพลังเลยนะคะ Okay, so thank you very much for your attention and I hope to see you in a workshop soon. ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เปิดดูคลิปนี้นะคะแล้วก็เราหวังว่าจะได้เจอทุกคนในมันดาลาเวิร์กช็อปของครูแคทรีนาเร็วๆนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ